วัสดีครับนี่ร้านลานารามนะครับนี่มากับรถโอ้โหแนวออกคาเฟ่เป็นนักเก็ตอะฮะเหมือนแนวคาเฟ่เท่แล้วมีสไตล์นะก็คือรุ่น CB 150R นั่นเองนะครับนี่เจ้าของรถครับนี่เท่เลยก็คือคุณนกนะครับเรียกใช้บริการของลานารามนะเพราะเพิ่งออกมาแบบไม่ไว้ใจยังไม่มีป้ายเลย ยังไม่มีป้ายเลยนะครับเพิ่งออกมาใหม่ๆเลยนี่แต่ทำท้ายสั้นแล้วนะครับโอ้โหสวยเลยนะครับรุ่นนี้ทำท้ายสั้นนะมองไกลๆนี่คือบิ๊กไบค์เลยนะเพราะว่าอะไรชิ้นของรถเกือบแทบทุกส่วนเป็นของบิ๊กไบค์หมดแล้วนะครับแต่คือเป็นบิ๊กไบค์ย่อขนาดลงมานั่นเองนะครับราคาก็ไม่ต่างอะไรกับบิ๊กไบค์เท่าไหร่นะ รู้สึกจะแสนกว่าใช่ไหมครับนะครับคันเล็กๆ150 cc แต่แสนกว่านะแต่ก่อน150 cc อยู่ที่ประมาณสัก80,000เนี่ยประมาณนั้นแต่นี่โดดไปแสนกว่าแล้วนะเพราะว่าเขาเอาอะไหล่ของบิ๊กไบค์มาใส่กับรุ่นนี้นั่นเองนะครับอย่างที่บอกครับออกรถมาแล้วราคาสูงนะครับเราป้องกันเขานิดนึงดีกว่าอย่ามัวแต่เสริมรอนะครับเสริมความปลอดภัยเขาด้วยนะครับก็คือติดสัญญาณกันมวยนะครับรุ่นตัว two way นะครับเป็นรีโมทที่มันดีตรงที่ว่าเราสามารถรู้ความเคลื่อนไหวของรถนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะว่ามันช่วยเราได้อย่างไรนะครับอันนี้เราล็อกอยู่ในโหมดมีเสียงนะครับเวลาใครมานั่งรถนะครับมันก็จะร้องแบบนี้นะครับ5 วินาทีเป็นการร้องเตือนว่าอย่ามายุ่งกับรถเราเลยเพราะบางทีเนี่ยไปจอดที่ไหนรถเราสวยๆเนี่ยคนชอบมานั่งเล่นไงฮะบางทีเราก็ไม่ชอบใช่ไหมเพราะบางทีนั่งไม่พอสูบบุหรี่ตรงรถเราเนี่ยพวกขี้บุหรี่ตกมาใส่รถเราเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ชอบเราก็ติดกันบ่อยจะป้องกันได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราร้อง5 วิแล้วเขายังไม่เชื่อเขายังนั่งต่อเนื่องนะครับหรือพยายามจะงัดแงะรถเราเนี่ยมันจะร้องยาวประมาณ 15-20 วินาทีนั่นเองนะครับแต่ถ้าไปจอดหน่วยงานราชการเนี่ยบางทีเนี่ยเสียงมันดังเราก็สามารถเลือกล็อกในโหมดปิดเสียงได้นะครับโหมดปิดเสียงเราเนี่ยก็คือเนี่ยมันจะขึ้นรูปลำโพงเวลาใครโดนรถคันนี้มันจะไม่มีเสียงเลยเนี่ยมีแต่ไฟคลิปที่รถไอเสียงดังติ๊ดๆจากรีโมทนะครับไม่ใช่ที่รถนะครับเพราะว่าเราจะรู้ความเคลื่อนไหวของรถเนี่ยฮะในกรณีที่ว่าเราอยู่ในระยะนะครับระยะประมาณ100-400 เมตรเกือบครึ่งกิโลค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้อยู่ในโหมดปิดเสียงนะเวลาใครโดนรถเนี่ยมันไม่มีเสียงที่รถเพราะว่าเราก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าเราไปรบกวนใครเขาแต่เรารู้ความเคลื่อนไหวแต่ถามว่าแล้วไฟกระพริบที่รถอย่างเดียวจะปลอดภัยไหมปลอดภัยครับถ้าเกิดใครมาแทงลูกกุญแจนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะอันนี้กุญแจรถเองเลยนะให้ดูก่อนนี่นะครับนี่นะครับถ้าเกิดใครอุตริมาแทงลูกกุญแจเรานะครับมันจะร้องแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็นะครับเมื่อกี้ล็อกอยู่ในโหมดปิดเสียงใช่ไหมครับนะครับผมทำให้ดูนะก็คือแทงลูกกุญแจตัวเองเปิดสวิตช์ออนปุ๊บมันจะร้องทันทีนะครับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดด้วยนะครับให้ดูใหม่นะนี่ผมปลดล็อกแล้วนะครับเปิดหน้าปัดขึ้นแล้วนะครับผมมาสตาร์ททีนึงได้ยินเสียงนะครับก็คือปกติถ้าเราสั่งปลดล็อกก็คือปกติเลยนะครับแต่ถ้าเราล็อกรถแล้วนะครับกุญแจเราเองก็เอาไปไม่ได้เพราะฉะนั้นกุญแจอื่นก็ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ว่าจะเป็นกุญแจผีตัวทีต่อสายตรงช็อตไฟเราป้องกันให้หมดแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับยังมีฟังก์ชันค้นหารถนะครับในกรณีเราเข้าห้างออกมาหารถไม่เจอนะครับกดปุ่ม4 ครั้งไว้ครับนี่มันจะขึ้นอย่างนี้ครับอันนี้อยู่ในโหมดค้นหาแบบปิดเสียงเพราะเมื่อกี้เราเล่นกันอยู่ในโหมดปิดเสียงถูกไหมครับนี่เลยผมทำให้ดูนะเพราะคลิปหลายๆคลิปผมค้นหาแบบมีเสียงไปแล้วนะครับนี่ก็คือให้ดูว่าค้นหาแบบปิดเสียงจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือไม่มีเสียงคือมีแต่ไฟกระพริบนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันครับรุ่นนี้ยังสามารถสั่งเปิดนะครับไฟหน้าด้วยรีโมทได้นี่นะครับแล้วก็รีโมทตัวไฟหน้านี่ก็เป็น LED หมดแล้วนะฮะอย่างนี้อย่างที่บอกครับจัดเต็มของ Big Bike มาหมดแล้วนะครับสั่งดับด้วยรีโมทนะครับถามว่ามีประโยชน์อย่างไรครับมีประโยชน์ครับในกรณีเนี่ยบางคนในกุญแจบ้านกุญแจรถจะอยู่ด้วยกันนะฮะพอถึงบ้านก็ต้องปิดกุญแจเพื่อที่จะไปไขบ้านถูกไหมครับแต่ลืมเปิดไฟหน้าบ้านนะครับมันมืดมองไม่เห็นนะครับเกิดอันตรายงูเงี้ยวเขี้ยวขอเลื้อยผ่านเปิดไฟไว้ก่อนได้ครับนะครับแล้วก็รุ่นนี้ยังสามารถตั้งระดับความเซนซิทีฟได้ถึง5 ระดับแล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบและก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับรุ่นนี้เหมือนกันนะคือ CB 150R ก็มีฟังก์ชันให้สำหรับฟังก์ชันพิเศษแต่ขออนุญาตนะครับไม่บอกในส่วนของรายละเอียดแต่บอกว่าเจ้าของรถไปเรียบร้อยนะคุยกับเจ้าของรถนิดหนึ่งอยากรู้ต้องติดครับนี่ครับคุณนกครับคุณนกนี่รู้จักลานารามาได้อย่างไรคุณนกก็จาก YouTube ครับดูใน YouTube เลยไปค้นหาคำว่าอะไรครับค้นหาการขโมยครับการขโมยเลยมันก็เด้งขึ้นมาเป็นลิงก์ของ YouTube ใช่นะครับพอเข้าไปดูแล้วคุณนกก็รู้สึกว่ามันโอเคก็มันก็มีหลายอันก็ดูเยอะกันไปเห็นอันนี้คอมเมนต์มันดีเยอะดีด้วย
อ๋อ ก็ไปดูค้นหาเกี่ยวกับ ครับ คอมเมนต์ต่างๆด้วย ใช่ครับ นั่นเองนะครับแล้วเอิญของลานอารามเราค่อนข้างที่จะบวกเยอะหน่อยนะครับ ยังไม่เห็นลบเลย นะครับ เพราะอย่างที่บอกครับเราก็ยินที่ว่าเราเน้นที่คุณภาพนั่นเองนะครับ ครับ แล้ววันนี้ได้ติดแล้วนะเหมือนกับใน YouTube หรือว่าในคอมเมนต์ต่างๆที่เขาว่านะฮะ ใช่ครับ ได้เลยนะครับ นะฮะรู้สึกปลอดภัยขึ้นไหมครับ รู้สึกนะ แล้วตอนท้ายผมบอกว่าผมมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้ คุณนกทราบแล้วชอบครับไหมครับเน ชอบมากครับต้องมีครับต้องมีอยากรู้ต้องติด อยากรู้ต้องติดนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนั่นเองเราถึงไม่เปิดเผย จริง นั่นเองนะครับท้ายนี้คุณนกมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ ก็ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าครับ ครับ รอรถหายแล้วไม่คุ้ม ไม่คุ้มนะไม่คุ้มนะ ใช่ครับ เพราะเดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์ไม่ถูกเลย อืม ม ใช่ อเตอร์ไซค์นี่โอ้โหอย่างกับเก่งมือสองอ่ะ แต่ นั่น เดี๋ย เอ ว ง จะได้ผ่อนวิญญาณรถ ใช่เราเซฟไปก่อนเราก็สบายใจ ครับ มันก็จะอยู่กับเราไปตลอดนั่นเองนะครับยังไงวันนี้ทางลานอารามนะก็ต้องขอบคุณคุณนกมากนะครับที่ให้เกียรติได้ใช้บริการของลานอารามนะครับขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะที่ออกมาแล้วนะครับอยากหาสัญญาณกันขโมยให้ลูกรักเรานะครับเพราะบางทีเนี่ยมอเตอร์ไซค์มันก็เปรียบเสมือนลูกกันเลยนะฮะเราเข้าใจกันดีนะครับเพราะว่าคนรักมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับออกมาแล้วอยากหาสัญญาณกันขโมยให้เขาลองติดต่อสอบถามมาได้ที่ลานอารามนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0819696536 หรือติดต่อผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ ดูในส่วนของเพิ่มเติมจะมีID ไลน์แอดให้นะครับ แล้วก็ลองแชทสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ นึกถึงสัญญาณการขโมยมอเตอร์ไซค์นึกถึงลานอาราม ขอบคุณครับ